ยสงสัยไหมครับเครื่องบินลัมเบอร์เลอร์เลยครับเวลาลงจอดแล้วเขาเลี้ยวเข้าหลุมจอดแบบแม่นๆได้ยังไงครับทั้งที่ในห้องนักบินไม่มีพวงมาลัยกลมๆเหมือนรถจริงๆแล้วเขามีมือจับลับครับที่เรียกว่าทิวเลอร์หน้าตามันเหมือนกับที่เปิดประตูครับอยู่ที่ข้างๆนักบินนี่เองครับนักบินก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละครับบังคับล้อหน้าให้สายซ้ายสายขวาเหมือนกับล้อรถจักรยานเลยครับแต่ถ้าต้องการเลี้ยวในที่แคบมากๆนักบินเขาจะมีไม้ตายครับมีเทคนิคครับเรียกว่าการเบรกทีละข้างอยากเลี้ยวซ้ายก็เบรกที่ล้อซ้ายแล้วก็เร่งเครื่องยนต์ขวาครับลำตัวเครื่องบินก็จะหมุนติ้วได้ทันใจเลยครับแต่ถ้าตอนวิ่งเร็วๆบนรันเวย์แล้วครับนักบินจะสลับมาใช้เท้าครับเหยียบคันเหยียบที่พื้นแทนเพื่อควบคุมหางเสือหรือแลดเดอร์ให้ตรงที่สุดครับเรียกว่าใช้ทั้งมือทั้งเท้าทำงานประสานกันเพื่อให้เราถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยครั้งหน้าถ้าเห็นเครื่องบินเลี้ยวสวยๆรู้เลยนะครับว่านักบินเขากำลังใช้เท้าประคองใช้มือบิดอยู่อยากรู้เรื่องการบินสนุกๆแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ